สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาประกอบ IKEA Pegboard นะครับผมซื้อตัวของ IKEA Pegboard เนี่ยมานานแล้วครับอันนี้ผมอธิบายเพิ่มเติมก่อนสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนะครับตัวของ Pegboard เนี่ยจะเป็นหน้าตาบอร์ดที่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมแล้วก็มีช่องรูๆให้เราสามารถที่จะแขวนกล่องแขวนตัวของถาดเนี่ยที่สามารถแขวนเข้ากับตัวของ Pegboard เนี่ยเข้าไปได้เพื่อที่เราจะได้วางของอะไรต่างๆเนี่ยที่รกๆในห้องให้เป็นระเบียบเรียบร้อยได้เพิ่มเติมขึ้นนะครับตรงนั้นผมตัดสินใจซื้อตัวนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วก็เพิ่งจะมีโอกาสได้เอามาประกอบนะครับแล้วก็ผมหาข้อมูลดูในช่วงแรกที่ผมจะประกอบเนี่ยว่าผนังที่เราจะทำเนี่ยมันคือผนังมวลเบามันมีวิธีไหนบ้างนะครับก็ปรากฏเจอว่ามันมีอยู่หลักๆเนี่ยก็คือการเจาะตัวของผนังมวลเบานะครับกับ2อีกอันนึงเนี่ยก็คือการที่ทำตัวของแปะที่เป็นเหมือนแผ่นพลาสติกที่เป็นกาวสองหน้าเนี่ยเขาจะมีเป็นหมุดยื่นออกมาคล้ายๆกับว่าเราไม่ต้องเจาะผนังแล้วเราก็สามารถที่จะแขวนตัวของคานเพ็กบอร์ดเข้าไปตัวที่เป็นพลาสติกกาวสองหน้าได้เลยแต่คือผมดูแล้วเนี่ยผมเข้าไปดูข้อมูลเสร็จปุ๊บผมก็นึกดูว่าถ้าเราไม่เจาะเนี่ยแล้วถ้าวันหนึ่งเราแปะไปแล้วมันคลืนลงมาเนี่ยเราไม่คุ้มกับของที่เราจะวางไว้ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมเจาะตัวผนังดีกว่าเพียงแต่ว่าพอเป็นผนังบนเบาเนี่ยเราต้องเลือกนะครับตัวของพุกที่เจาะเข้าไปที่ผนังบนเบาเนี่ยให้เหมาะสมกับผนังบนเบานะครับเพื่อที่ว่าผนังบนเบาเนี่ยด้วยความมันกรวงมันจะได้ตัวพุกที่เรายิงเข้าไปเนี่ยมันจะได้ยึดอยู่ในผนังมวลเบาได้นะครับก็จะเป็นที่ผมใช้เนี่ยผมหาข้อมูลก็จะเป็นแบบสำเร็จรูปเลย4อัน4ชุดเนี่ยประมาณ60-70 บาทนะครับหรือถ้าใครที่บ้านมีตัวพุกที่เป็นลักษณะที่เป็นพุกผีเสื้อก็สามารถใช้งานได้เวลาที่เจาะนะครับเราสามารถที่จะใช้ไขควงเนี่ยบิดเข้าไปในผนังมวลเบาได้เลยหรือถ้าใครมีสว่านตรงนี้ก็จะช่วยทำให้การทำงานรวดเร็วขึ้นนะครับ ส่วนการวัดระดับความสูงของตัวเพกบอร์ดเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่คนเลยนะครับว่าเราอยากได้สูงเท่าไหร่ก็ลองเอาตัวของเพกบอร์ดเนี่ยมาทาบกับผนังที่เราจะแขวนอยู่ก่อนว่าน่าจะประมาณไหนมือเราแบบเอื้อมได้ไหมคนที่จะใช้ตัวของเพกบอร์ดด้วยเนี่ยเขาสามารถเอื้อมได้ไหมตรงนี้เนี่ยก็ลองวัดดูก่อนนะครับแล้วก็ตอนจังหวะที่ติดคานเนี่ยครับด้วยความผมมีตัวของวัดระดับน้ำของพวกการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ยผมก็เลยเอามาตั้งแล้วก็ดูว่ามันได้ระดับตรงราบเสมอกันไหมตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้ตัวของเพกบอร์ดเนี่ยมันดูแบบตรงฉากได้พอดีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถ้าใครมีอุปกรณ์พวกนี้ก็เอามาแบบวางไว้อย่างที่ผมวางให้ดูตรงนี้เนี่ยก็สามารถวางได้เลยหรือถ้าใครไม่มีเนี่ยจริงๆตัวของเพกบอร์ดเนี่ยด้วยความช่องที่เราใส่ตัวของหัวหมุดเข้าไปที่เพกบอร์ดเนี่ยมันจะขยับได้นิดนึงตรงนั้นเราก็ค่อยมาเลื่อนตัวของเพกบอร์ดนิดๆหน่อยๆตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ พอเราประกอบตัวของแพ็กบอร์ดเสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็พร้อมที่จะเอาตัวถาดตัวกล่องเนี่ยใส่เข้าไปที่แพ็กบอร์ดแล้วครับตรงนี้ผมแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคนที่จะซื้อตัวของแพ็กบอร์ดนะครับว่าให้ลองจินตนาการว่าเราจะวางอะไรบ้างเพื่อที่ว่าเราจะได้ซื้อตัวถาดตัวกล่องต่างๆเนี่ยให้ได้เหมาะสมตั้งแต่แรกเลยแล้วก็ก่อนจะขึ้นงานจริงๆนะครับให้แกะตัวของแพ็กบอร์ดมาวางพื้นเลยครับแล้วก็แกะตัวถาดตัวกล่องเนี่ยมาลองเรียงๆดูว่าเราจะวางอยู่ในตำแหน่งไหนบ้างคร่าวๆเพื่อให้เราได้เห็นภาพนะครับซึ่งตอนที่เราขึ้นวางตัวชั้นตัวกล่องต่างๆเนี่ยตรงเนี้ยก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องวางอยู่กับที่ตรงนั้นตอนที่เราแขวนไปที่แรกตลอดเวลาเราสามารถขยับได้นะครับถ้าเราแขวนเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่าเราขยับให้มันลงมาต่ำกว่านี้อีกหน่อยนึงหรือให้ถัดไปอยู่ทางขวาอีกนิดนึงเนี่ยเราสามารถที่จะเลื่อนได้เลยนะครับไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องแขวนอยู่กับที่ตรงนั้นตลอดเวลาอย่างเดียวนะครับ ผมซื้อแพ็กบอร์ดมาใช้งานเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งผมอยากทำให้ตัวของแพ็กบอร์ดเนี่ยมันเป็นที่เก็บตัวของต่างๆที่เกี่ยวกับอุปกรณ์กล้องเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมอยากทำเป็นเหมือนแบบสเตชันสำหรับชาร์จพวกแบตเตอรี่ต่างๆนะครับผมมีแบตเตอรี่อยู่2-3แบบเนี่ยแล้วก็ตัวของที่ชาร์จอีกมันก็จะวางระเกะระกะตรงนี้ก็เลยตัดสินใจว่าถ้างั้นเราใช้แพ็กบอร์ดแล้วก็ดูไอเดียจากที่เมืองนอกเนี่ยเขาทำเป็นเหมือนว่าเอาตัวของสายไฟนะครับตัวของที่เป็นปลั๊กหรือแบบตัวของ
ของ USB Hub เนี่ยมาวางที่เพกบอร์ดเลยแล้วประกอบว่าผมมีอยู่แล้วตรงเนี้ยผมก็เลยเอาตัวของ Hub สำหรับชาร์จพวก USB ต่างๆเนี่ยเอาขึ้นไว้ตรงเพกบอร์ดเลยเนี่ยอย่างที่ผมทำเนี่ยก็คือเอาตัวตะขอมาวางนะครับแล้วก็เอาตัว Hub ที่ผมมีเนี่ยมาวางปุ๊บพอวางเนี่ยมันแบบโดนนิดนึงมันอาจจะตกได้ตรงนี้ผมแนะนำว่าให้ซื้อตัวสายรัดของ IKEA Pegboard เนี่ยมาสักเซตหนึ่งครับเพื่อที่ว่าจะได้รัดถ้าใครจะทำลักษณะนี้เนี่ยก็คือรัดได้ไม่ได้จำเป็นว่าต้องวางแล้วแบบรัดให้มันหนาแน่นตายตัวเผื่อว่าจะขยับไปมาได้ตรงนี้อันนี้ก็แล้วแต่เรื่องดีไซน์เลยผมมีอันนี้อยู่แล้วพอดีผมก็เลยตัดสินใจว่าผมจะทำอยู่ประมาณนี้นะครับก็จะแจ้งทำให้เรียบร้อยตรงนี้เพื่อที่ว่ามันจะได้เป็นตัวของแบบสเตชันชาร์จพวกแบตเตอรี่ต่างๆเนี่ยของผมได้เลยครับ สำหรับสาย USB-C นะครับอันเนี้ยถ้าใครมีอยู่แล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าผมอยากลองดูว่าถ้าเราจะทำให้มันสวยงามด้วยเนี่ยโดยที่เวลาม้วนหรือเก็บเนี่ยมันจะได้ไม่ดูแบบมันยุ่งเหยิงมากเนี่ยมันต้องใช้สายประมาณไหนผมก็เลยตัดสินใจว่าผมซื้อสายตัว USB-C ความยาว50 เซนติเมตรมาใช้ครับซึ่งผมรู้สึกว่าพอเอามาประกอบร่างจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าก็ยังยาวไปนะตรงนั้นผมเอาตัวของถาดสีขาวเนี่ยเป็นตัวของจุดไว้ตัวของที่เป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่ต่างๆเนี่ยอยู่ตรงนั้นจะสังเกตได้ว่าตัวสาย50 เซนผมก็ยังรู้สึกว่ายังยาวไปอยู่เลยตรงนั้นอันนี้ถ้าใครจะทำตรงนี้นะครับแล้วก็อยากได้สายสั้นหน่อยเนี่ยก็ลองซื้อตัวหาสายที่เป็นตัวของ30 เซนติเมตรเนี่ยมาดูก็ได้ครับถ้าไปเดินตามห้างจะไม่มีให้ดูจากใน Lazada ในตัวของ Shopee ครับจะมีสาย USB-C ที่เป็นตัวของ30 เซนอยู่นะครับหรือไม่อย่างนั้นเนี่ยซื้อ50 เซนก็ได้ให้เหมือนแบบได้ไกลจนถึงสุดขอบของเพกบอร์ดอีกอันหนึ่งตรงนั้นนะครับ สำหรับเซตกล่องใสที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าถ้าใครจะซื้อมานะครับแล้วก็จะใช้เก็บของในตรงนี้จังหวะที่จะต้องเปิดหยิบของในกล่องนี้เนี่ยให้เลื่อนออกมาแล้วก็ดึงออกมาทั้งกล่องใสๆเลยนะครับถ้ามีจังหวะที่แบบเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยบางทีตัวของขอบที่มันเป็นขอบไว้สำหรับสไลซ์ตัวของกล่องใสเข้าไปเนี่ยมันขอบมันน้อยมากครับมันจะมีจังหวะตกร่องได้แล้วก็อาจจะทำให้ตัวกล่องเนี่ยมันตกแล้วก็ของข้างในของเราเนี่ยก็อาจจะเสียหายได้นะครับตรงนี้ผมแนะนำว่าถ้าใครจะซื้อตัวกล่องใสเซตนี้เนี่ยเวลาใช้งานก็ให้ดึงตัวกล่องใสออกมาเลยแล้วก็ตอนจะปิดเนี่ยก็ให้เราค่อยๆสอดตัวของกล่องใสเนี่ยเข้าไปในช่องที่มันเป็นช่องสไลด์ของตัวฝาปิดนะครับพอเราวางตัวของถาดทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะนำสิ่งของต่างๆเนี่ยมาวางอยู่ที่เพกบอร์ดแล้วครับตรงนี้ก็แล้วแต่ดีไซน์นะครับว่าเราจะจัดเรียงอะไรเราจะเอาอะไรมาใส่ก็จะใส่ของต่างๆเข้าไปอย่างเดียวก็ได้หรือจะใส่ต้นไม้เข้ามาตัดสีสันสักนิดนึงตรงนี้ก็สามารถทำได้ครับ สำหรับกล่องที่เปิดโล่งด้านบนอันเนี้ยผมซื้อมาเพื่อที่ว่าผมจะได้วางคัตเตอร์วางปากกาวางพวกกรรไกรอะไรเงี้ยตอนแรกคิดแบบนั้นครับแล้วก็พอเอามาใช้งานเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่มันยาวไปแล้วมันก็จะทำให้มันล้มนะครับตรงนี้ผมก็เอาสายรัดนะครับที่ผมซื้อมาเนี่ยมารัดเข้าไปนิดนึงเพื่อที่ว่าจะได้ยึดตัวของสิ่งของนะครับอย่างคัตเตอร์เนี่ยที่มันยาวเกินเนี่ยให้มันอยู่กับที่ได้นะครับแล้วก็ตรงถาดที่อยู่ด้านล่างตัวของ USB hub ตรงนี้ผมก็เอาไว้เป็นที่วางสารพัดแบตเตอรี่ของผมแหละครับแล้วก็พอวางไปเนี่ยมันก็จะล้มใช่ไหมครับตรงนี้ก็เอาตัวของสายยางยืดสายรัดเนี่ยมาขั้นไว้เป็นส่วนๆไว้แบ่งประเภทไว้ว่าส่วนของทางด้านซ้ายสุดอาจเป็นตัวแบตเตอรี่ประเภทหนึ่งตัวของช่องกลางเป็นตัว power bank แล้วก็ช่องขวาสุดก็จะเป็นแบตเตอรี่อีกประเภทหนึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะดีไซน์แล้วก็จัดวางได้ตามสะดวกเลยครับ สำหรับตัวกล่องใสอย่างที่บอกนะครับเวลาที่ใช้งานให้ดึงออกมาทั้งอันแล้วเราก็ค่อยหยิบแล้วก็จังหวะที่จะ
เก็บเข้าไปเนี่ยก็ค่อยๆสไลซ์เข้าไปนะครับเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ตกร่องตอนที่เราสไลด์นะครับแล้วก็ผมชอบตัวที่ฝาของตัวกล่องใสเนี่ยมันเป็นโลหะเราสามารถที่จะวางตัวของ AirPods รุ่นที่รองรับเรื่องการชาร์จไวเลสเนี่ยมันจะแปะเข้าไปแล้วมันก็จะยึดอยู่กับที่พอดีนะครับแล้วผมก็มีตัวของตะขอเกี่ยวไว้อยู่ตรงด้านล่างตัวกล่องใสด้วยนอกจากนั้นก็จะมีตัวหนีบนะครับตรงนี้เนี่ยตัวหนีบก็แล้วแต่ละครับว่าเราจะเอามาหนีบอะไรจะหนีบเป็นตัวของโน้ตแพดเอาไว้สำหรับเตือนความจำก็ได้ไว้หนีบรูปแฟนของเราก็ได้ตรงนี้ก็แล้วแต่ดีไซน์แล้วแต่ชอบแล้วแต่เลือกเลยครับส่วนหมุดสีขาวอันเนี้ยผมซื้อมาไว้สำหรับไว้ม้วนสายตัวของสาย My Wireless ที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับตรงนี้เนี่ยก็พอเราจะจัดเก็บก็เอามาล็อกอยู่ที่ตัวของหมุด2อันตรงนี้ก็เรียบร้อยเป็นระเบียบดีแฮปปี้มากครับที่มีที่เก็บตัวของสายไมค์2อันให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยสักทีครับ ส่วนตะขอที่ผมแขวนอยู่ตรงด้านข้างใต้กล่องสายเนี่ยผมเอามาใช้สำหรับแขวนตัวหูฟังอันใหญ่ที่ผมใช้อยู่ครับซึ่งตัวตะขอเนี่ยนอกจากการใช้แขวนหูฟังเนี่ยผมก็เอามาแขวนหมวกที่ผมใช้บ่อยๆด้วยครับ นอกจากนั้นเนี่ยตัวตะขอนะครับอีกด้านหนึ่งที่ผมแขวนไว้เนี่ยผมเอามาไว้สำหรับม้วนสายไฟต่างๆสายชาร์จต่างๆให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็แขวนเข้าไปที่ตัวตะขอครับเพื่อที่ว่าตัวสายชาร์จต่างๆเนี่ยผมว่าใครที่มีหลายอุปกรณ์มีตัวหัวชาร์จหลายแบบเนี่ยตรงเนี้ยตัวสายชาร์จมันจะรกห้องมากมันจะรกพื้นมากตรงนี้ก็เอามาทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยจนสุดท้ายเนี่ยก็ออกมาเป็นตัวของฉากเพกบอร์ดอย่างที่ทุกคนเห็นกันครับ ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ดูก็น่าจะได้ไอเดียเกี่ยวกับตัวของเพกบอร์ดกันไปไม่มากก็น้อยนะครับหรือใครใช้เพกบอร์ดกันแบบไหนบ้างเนี่ยมาคอมเมนต์เล่าให้ฟังกันได้มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับตอนนี้ผมขอลาไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ